นี่อันนี้นี่อย่างนี้นี่ใบสบู่เราเนี่ย อันนี้น้ำโคลนนะน้ำโคลนทะเลใบสบู่เราต้องมาแช่น้ำโคลนนี่ก่อนแต่ปุ๊บไอ้ใบสบู่ที่เราเก็บได้เนี่ยเดี๋ยวมันมีใบใหญ่กับใบเล็กใบใหญ่กับใบเล็กใบสีเนี่ยจะให้ได้ออกสีเขียวสีจะออกทั้งหน้าทั้งหลังนะแต่ว่าสีที่ออกดีที่สุดก็คือสีออกทางด้านหลังนี่นะออกด้านหลังตอนนี้ผ้าเนี่ยเราจะต้องทำประกบเราก็ต้องใช้อันนี้วางกับเป็นเล็กสลับกันสลับหน้าสลับหลังอย่างนี้จะได้อย่างนี้ใหญ่อย่างเงี้ยจะได้ออกสีเหลืองแล้วก็วางสลับกันให้มันดูแบบว่ามีขึ้นให้มันได้ทั้งสองหน้าเนี่ยขึ้นลงเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยได้สีเขียวเลยสีเขียวจัดเนี่ยสีแดงใบมันออกแดงเขาเรียกใบสบู่แดงทำโลดให้วางสลับไปสลับมาถูกป่ะแล้วคราวนี้เนี่ยใบยูออเดอร์เรามาเนี่ยใบยูคาลิปตัสใบยูคาลิปตัสวางสลับเหมือนกันวางเลยสลับเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยตัวใบยูคาลิปตัสเนี่ยเขาอาจารย์แตงเขาทำไว้อย่างนี้ลูกค้าเลยต้องมาดูเจ้าค่ะตอนนี้ต้องมาลุ้นแหละยูคาลิปตัสจะเป็นได้ตามออเดอร์ไหมนี่อันนี้ไม่เห็นที่สลับเนี่ยสลับเนี่ยนี่ตรงนี้มาวางตรงนี้หน่อยสบู่ใช่ไหมเอาสีไหมเอาครบเลยครบอีกเลยนึงใส่เลยพอแล้วหรอไม่ตรงนี้อีกอันหรอพอแล้วกำลังดีแม่มาครับแม่มา